อันนี้คือออฟฟิศแรกของคุณตาเลยนะตั้งอยู่ซอยศรีจันทร์ธุรกิจแรกของคุณตาเลยก็คือชื่อร้านนี้เลยร้านตั้งทงหวดที่มาแรกของตระกูลเลยนะก็คือเริ่มจากขายอะไหล่รถยนต์จากวันนั้นถึงวันนี้ก็กลายเป็นสยามกลการในอีกฝั่งหนึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆเลยยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นเนาะมีไม้จริงทั้งอันนะตู้นี้ราคา3 บาทนี่2 บาท 50ซื้อปี2484แล้วนะคะก็วอล์กนี้นะคะเป็นอะไรที่พิเศษมากเพราะว่าอยากที่จะเล่าเรื่องราวของครอบครัวคุณกรณ์นะมีหลายคนถามมากๆเลยว่าครอบครัวคุณกรณ์มีประวัติมายังไงตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่นะหอเกียรติภูมิดร.ถาวร พรประภาก็คือพิพิธภัณฑ์ของคุณตานะเป็นคุณตาของผมเองหรือเป็นคุณทวดของกวินนะครับแล้วก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของต้นตระกูลทางฝั่งคุณย่าก็แล้วกันนะว่าเป็นมายังไงครับที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ1,000 กว่าไร่อยู่ติดกับสนามกอล์ฟสยามคันนิคลับจังหวัดชลบุรีพัทยานะครับตอนนั้นคุณตามาซื้อเองตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ใน1,000 กว่าไร่ทั้งหมดส่วนหนึ่งแบ่งเอาไปทำสนามกอล์ฟก็คือตัวสยามคันนิคลับส่วนหนึ่งคือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราอยู่ตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นหลุมฝังศพของตระกูลเราอีก565 ไร่เนี่ยคือบริจาคให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นศูนย์การเรียนการสอนของธรรมศาสตร์ที่พัทยาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงครับก็ที่นี่ก็จะมีรถนิสสันเยอะมากนะหลายคนอาจจะงงทำไมรถนิสสันคุณตาธุรกิจแรกก็คือทำธุรกิจกับญี่ปุ่นนิสสันยามาฮ่าฮิตาชิโคมัตสึไดคิงแต่หลักๆก็คือนิสสันนะคะก็คือบริษัทสยามกลการสมัยก่อนนะหรือที่คุ้นเคยกันในนามของการประกวดร้องเพลงสยามกลการนั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณทวดกับคุณทวดครับกวินมากราบสวัสดีครับผมอันนี้ก็คือเซกชันแรกนะตอนนี้เราอยู่กันที่ดัตสันกับนิสสันมิวเซียมนะฮะสมัยก่อนรถนิสสันเนี่ยก่อนเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นนิสสันเขาชื่อว่าดัตสันก่อนนะจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นนิสสันที่เราคุ้นเคยกันปัจจุบันนี้นี่ก็จะเป็นรถรุ่นต่างๆคันนี้พิเศษเพราะว่าคันนี้เป็นรถที่ประธานดัตสันสมัยนั้นน่ะมิสเตอร์คาวาคามิเนี่ยมอบให้คุณแม่ผมเป็นของขวัญวันแต่งงานนะก็จะเป็นดัตสันซันนี่คูเป้นะยุคนั้นก็ถือว่าเท่มากเลยนะจ้ามมากๆนะครับรถที่ขายดีในยุคนิสสันนะก็จะเป็นนิสสันซันนี่นะครับ Triple S มี200 SX ไอคอนิกและขายดีที่สุดก็คือนิสสันเซฟิโลยุคนั้นคือขายดีมากผลิตไม่ทันเลยนะครับเซกชันนี้ก็จะเป็นเซกชันพิพิธภัณฑ์รถทั้งหมดนะว่ารุ่นต่างๆที่เคยขายในประเทศไทยครับนี่คือคุณตาผมนะคนนี้นะดร.ถาวร พรประภานะฮะซึ่งตอนแรกที่เริ่มทำเนี่ยเราก็จะมีบริษัทสยามกลการเป็นตึกที่อยู่ตรงข้ามสนามกีฬาสุพัชราไสยประมาณ 3-4 ชั้นซึ่งปัจจุบันตอนนี้กลายเป็นตึกสูงไปแล้วนะพอเริ่มทำเรื่องของอะไหล่เสร็จเริ่มมีการสร้างโรงงานผลิตรถยนต์เองก็คือรถยนต์นิสสันนะครับซึ่งตอนนั้นคุณแม่ผมคุณหญิงพรทิพย์นรงค์เดชก็ได้เข้ามาช่วยคุณตาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหัวแรงสำคัญในการช่วยทำนะสร้างในปี 1952 นะตอนนั้นเนี่ยบูมมากในเรื่องการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยตอนนั้นเมืองไทยได้ชื่อว่า Detroit of the East มีเรื่องของมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าซึ่งอันนั้นคุณพ่อผมเป็นคนดูนะครับอันนี้สวยไหมคะสีอะไรคะสีบลูอันนี้อะไรคะรูปนี้ทำไมคนเยอะจังอันนี้คือที่เมืองจีนสมัยก่อนอันนี้คือที่ซัวเถาคุณตามมาจากที่นี่ใช่ไหมคะใช่ครับ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องพิเศษเพราะว่าของทั้งหมดในห้องนี้เป็นของที่เอามาจากบ้านคุณตานะที่บ้านเราจะทำธุรกิจญี่ปุ่นเยอะแล้วก็จะมีของที่เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นเยอะนะก็จะเห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ย personal มากๆ รวมถึงมีที่เป็นเสื้อผ้าด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นของคุณตาคุณยายของคุณกรณ์นะ ยุคนั้นนะเสื้อผ้าต้องตัดยี่ห้อนี้ Art Taylor รองเท้าก็ต้องเป็นของแบรลี่สวิตเซอร์แลนด์นะเป็นแฟชั่นยุคนั้นซึ่งคุณตาก็จะเป็นคนค่อนข้างแฟชั่นพอสมควรนะครับชุดรับปริญญาชุดสำคัญนะชุดลูกเสืออะไรต่างๆ ก็มาอยู่ที่นี่ทักซิโดที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ยมันมีความน่ารักมากๆเลยเวลาเข้ามาเราจะรู้สึกยังมีกลิ่นอายของคุณตาคุณยายอยู่ทั้งที่ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วสมัยก่อนภรรยาจะถามตลอดว่าทำไมสามีเป็นคนเก็บของนี่ได้มาจากใครนี่พาสปอร์ตทุกเล่มคุณตาเก็บหมดเห็นไหมตัวล็อกกระเป๋าที่ถูกงัดเมื่อครั้งเดินทางไปญี่ปุ่นกับคุณเกษมคุณหญิงพรท่านก็ต้องการจะเก็บให้ลูกหลานดูนั่นแหละค่ะแล้วก็เลยเปิดที่ตรงนี้ว่าอย่าลืมนะต้นตระกูลของเราเป็นใครลูกหลานจะได้มาดูแล้วก็มาซึมซับอันนี้ก็เป็นรูปคุณตานะแล้วก็อันนี้อยากให้ดูนิดนึงอันนี้เป็นโต๊ะทำงานจริงสมัยก่อนบ้านคุณตาจะอยู่ที่ทองหล่ออันนี้คือออฟฟิศแรกของคุณตาเลยนะตั้งอยู่ซอยศรีจันทร์70-80 ปีที่แล้วได้มั้ยคือนั่งเรือมาจากเมืองจีนก็มาเริ่มธุรกิจที่เมืองไทยเลยคือเป็นหนึ่งคนที่เก่งมากๆเลยคือมาแต่ไม่มีอะไรเลยนะก็คือมาสร้างที่นี่แล้วก็มาหาออฟฟิศที่เป็นจริงๆยังเป็นหลังคาสังกะสีอยู่เลยตอนที่คุณตาอยู่ฮงซุยเนี่ยมาดูเองตอนนั้นสินแสให้เลือกเลยว่ามี2ช้อยถ้าจะทำแบบหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณจะได้ไปสวรรค์ทำอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะได้อยู่คุ้มครองลูกหลานตลอดคุณตาเลือกจะอยู่ดูแลลูกหลานต่อไปนะฮะคือหลังเป็นขาวหน้าเป็นน้ำอันนี้วันที่คุณตาได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะครับคุณตาจริงๆคือมีลูกทั้งหมด13คนนะฮะจริงๆคุณตาเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์มากเพราะว่าผมมีคุณยาย4คนคุณตานะครับอันนี้ในหลวงท่านร.9นะครับอันนี้คุณแม่ผมนะอันนี้คุณป้านะคุณป้าทิวาอันนี้น้าแดงน้องสาวคุณแม่อันนี้น้ำม่อนน้องสาวคุณแม่ธุรกิจแรกของคุณตาเลยก็คือชื่อร้านนี้เลยร้านตั้งทงพวดที่มาแรกของตระกูลเลยนะก็คือเริ่มจากขายอะไหล่รถยนต์ไปได้ดีก็เลยเริ่มบินไปญี่ปุ่นไปเจรจาขอไลเซนส์นิสสันเอามาขายแล้วก็มาผลิตที่เมืองไทยจากวันนั้นถึงวันนี้ก็กลายเป็นสยามกลการในอีกฝั่งหนึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆเลยยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นเนาะใช่จำลองห้องทำงานจริงๆด้วยคุณตานั่งทำงานตรงนี้จริงๆแล้วก็ได้ลงหนังสือเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเนี่ย Asia Business นะคะทุกอย่างเก็บไว้อย่างดีเลยคุณตาจะพูดตลอดนะซื่อสัตย์มีความสามารถแล้วก็ขยันปณิพานที่คุณตาเชื่อมั่นมากๆนะจนทำเป็นโลโก้ซื่อสัตย์สามารถขยันนะคุณตาเชื่อว่าประชากรที่ดีเป็นสมบัติของชาติบุตรหลานที่ดีเป็นสมบัติของตระกูลพนักงานที่ดีเป็นสมบัติของบริษัทครับคุณแม่ผมนะอันนี้พี่กบนะลุงกบของกวินอันนี้ผมนะเหมือนกวินไหมคะเหมือนกวินไหมคะพวกน้ำหอมขวดเล็กๆหรือเหล้าวิสกี้มีไฟแช็กน่ารักนะก็จะเป็นของสะสมจริงๆที่มันค่อนข้างเพอร์ซันอลมากๆเลยรองเท้าวินเทจดีออนะคะวันนี้ของคุณยายนะตั้งแต่สมัยนั้นงานอดิเรกของดร.อุษายามพักผ่อนการถักโครเชต์นะคะนี่ไงคะนี่คุณพ่อของคุณกรณ์คุณปู่กวินนะคะอันนี้คุณแม่คุณกรณ์นะคะคุณหญิงพรทิพย์นะคะอันนี้คุณตาใครเอ่ยคุณกรณ์นี่เองอันนี้คุณแม่ตอนสาวๆโอ้โหเปรี้ยวมากคือคุณแม่ก็จะพูดตลอดนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้หล่นมาจากฟ้าเราอยากได้แล้วเราต้องแบบ work for it earn ไปก็คือทำงานตอนเด็กๆเกิดมาค่อนข้างโชคดีว่าพ่อแม่มีฐานะประมาณหนึ่งสมมติถ้าอยากได้อะไรปุ๊บต้องเรียนให้ได้เกรด4นะต้องนู่นต้องนี่อะไรเงี้ยก็คือคุณแม่จะสอนตลอดว่าอยากได้อะไรเราก็ต้องแลกด้วย3อย่างก็คือซื่อสัตย์สามารถแล้วก็ขยันครับคือคุณตาก็จะชอบเก็บสะสมรูปไว้หมดนะก็คือเป็นประวัติว่าในชีวิตทำอะไรมาบ้างของสะสมของญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะก็คือทุกครั้งที่เวลาไปดีล business ก็จะได้ของแบบนี้กลับมานะคะมีรับเครื่องราชเยอะเลยนะคะจากในหลวงรัชกาลที่ 9แล้วก็เครื่องราชตรงนี้นะอยู่ตรงนี้เก็บตังค์สมัยนู้นเนี่ยเราจะเป็นตู้เซฟแบบนี้นะอันนี้ก็คือของออริจินอลหมดนะครับตู้ใบนี้ราคา1.50 ซื้อเมื่อปี2479ซึ่งถ้าเกิดเป็นอายุก็คือประมาณ70ปีป่ะคะ2479เอ้าพูดถึงปุ๊บไฟดับเลยมันเป็นไฟออโต้เป็นไฟออโต้อ๋อตกใจอันนี้ก็คือจะเป็นแบบคนที่ทำ business ด้วยคุณตาก็จะวาดรูปแล้วก็เก็บไว้เนี่ยข้างบนก็จะมีหมวดสมัยโบราณเนี่ยเขาจะชอบแบบวาดรูป
ก็คุณตาก็จะมีคำสอนความกตัญญูกตเวทีและความซื่อสัตย์สุจริตนั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของบุคคลมีความเจริญรุ่งเรืองและอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าเกิดเราเดินในมิวเซียมเนี้ยจะมีคำนี้อยู่เยอะมากๆ เหมือนคุณตาอยากจะบอกว่าถ้าใครแบบไม่ซื่อสัตย์ก็คงไม่ได้รับการดูแลคุ้มครองจากคุณตานะ พี่น้องคุณแม่ทั้งหมด 13 คนครบอยู่ในรูปนี้ ครบอยู่ในรูปนี้ ทายถูกไหมอันไหนคุณแม่ผม นี่ไงยืนตรงกลางเลย จำได้เลยใช่ไหม คุณแม่เบบีเป็นคนสวยนะ สวยมากๆเลย ทรัพย์สมบัติทุกสิ่งที่หามาได้ด้วยความยากลำบากขอให้ทุกคนจงช่วยกันรักษาไว้ให้มั่นคง และช่วยกันพัฒนาให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป เพื่อเชื่อเสียงและเกียรติของวงตระกูล อะไรที่สร้างมาอย่าให้มันจบในรุ่นก่อนๆให้มันไปต่อใช่ อย่าบอกนะ อันนี้พี่กบ ใช่ อันนี้คุณพ่อ ใช่ อันนี้คุณแม่ ใช่อันนี้น้ำมอนไง อันนี้น้ำมอนใช่ไหม แสดง คะอ๋อ คุณกรณ์นี่เองดูสิ มีความเหมือนกวินไหม ความซื่อตรงอดทนและให้อภัยเป็นคุณสมบัติที่บุคคล ผู้ต้องการประสบความสำเร็จต้องพึงมี คติพวกนี้ท่านเขียนเองนะ ถ่ายทอดมารุ่นเราด้วยนะก็คือเรื่องว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ให้ใช้อย่างมีเหตุผล หามาได้แล้วไม่ใช่เพื่อตนคนเดียว แต่ต้องทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมด้วย คือเพื่อนร่วมงานสังคมและประเทศชาติในที่สุด ซึ่งเมื่อสังคมเป็นสุขก็เท่ากับว่าเราเป็นสุขด้วยนั่นเองตอนแรกซื้อมาทำไมแบ่งครึ่งหนึ่งให้ธรรมศาสตร์เลย หรือว่าโรงเรียนแถวนี้จริงๆคุณตาก็ไปสร้างให้หมดความสุขมันไม่ได้เป็นการรับอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการให้ด้วยบางทีเราโชคดีเรามีเนี่ยก็อย่าลืมที่จะให้ต่อ เพราะว่าคุณแม่ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องการกุศลค่อนข้างเยอะมาก เรื่องการศึกษาเรื่องสร้างคนสร้างนักร้องสร้างอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็มาถ่ายทอดให้กวินก็เริ่มมีมูลนิธิของตัวเองตั้งแต่อายุ1 ขวบที่มาของกวินฟาวเดชั่นก็จะเป็นไอเดียคนนี้เลยแหละต้องให้เด็กคนนี้ ๆแต่เห็นมีรูปคุณพ่อเบบีก็เข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะกับครอบครัว จนมาตั้งธุรกิจของตัวเองก็คือ KPN เกษมพรทิพย์นรงเดชนะคะ แบบน่ารักมากเลยชอบที่เอาอักษรย่อมาใช้ สมัยก่อนเวลาจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยทางครอบครัวต้องไปส่งนะแล้วต้องมีพวงมาลัยมาให้อย่างนี้ด้วยนะเพราะการขึ้นเครื่องบินสมัยก่อนนี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากทั้งบ้านต้องแต่งตัวสวยมาส่งแล้วก็มีพวงมาลัยมอบให้ที่สนามบิน อันนี้คือสนามบินดอนเมือง คุณตาชอบเน้นเรื่องการศึกษามากๆเลย สร้างมหาลัยสร้างโรงเรียนหรือมอบทุนในการสร้างตึกอาคารเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นว่าโลกขอบคุณตรงนี้จะค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็คือท่านให้ความสำคัญกับการศึกษามาก อย่างที่ผมบอกเขาจะนิยมวาดนะอันนี้ไม่ได้วาดซ้ำนะคุณลุงเป็นแฝดกัน ตรงนี้เป็นเมนดิสเพลย์แอเรียเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะรถคันนี้เป็นรถที่ใช้ตอนที่พระสันตะปาปาฟรานซิสมาเยี่ยมประเทศไทยนะก็เป็นรถที่ท่านเสด็จแล้วแบบว่าพบเจอประชาชนชาวคริสต์ที่อยู่ในเมืองไทยก็เป็นรถของนิสสันมีไม้จริงทั้งอันนะตู้นี้ราคา3 บาทอันนี้2 บาท 50ซื้อปี2484ใช่ลิต้าชอบการเก็บของที่ดี แล้วก็บางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดูสวยแต่มันมีความหมายมันมีคุณค่าทางใจสำหรับเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วลิต้าชอบมากเลยการเก็บของ เก็บหมด อะไร แล้ว แบบเนี้ย อย่างตอนเด็กๆที่ผมเป็นเด็กนั่งทานข้าวบ้านคุณตาคือเก้าอี้ชุดนี้เลย ค่ะ ก็ยังอยู่ตรงนี้จะเป็นเซกชันของคุณยายแท้ๆของผมนะฮะชื่อคุณยายลำไพนะก็คือเป็นคุณทวดของกวินคุณยายเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสนะฮะและคุณยายเกิดปีหมูคุณยายก็จะ นี่ไงแม่พี่กรณ์ ชอบสะสมอะไรที่เป็นหมูตลอดก่อนจะไปเป็นซีลีนยุคลิซ่านะซีลีนยุคก่อนคือเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือซีลีนก่อนลิซ่าจะเป็นแบบนี้
เราอยู่ตรงบริเวณที่เป็นฮวงซุยนะครับอย่างที่ผมบอกนี่คือตามฮวงจุ้ยเลยหลังเฟื่องฟ้านั่นคือเป็นบ่อน้ำนะแล้วก็จะมีเป็นมังกรนะรูปปั้นมังกรข้างหน้าเป็นน้ำข้างหลังเป็นเขานะก็คือตามฮวงจุ้ยจีนเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นหอระฆังต้องมีอย่างน้อย40 ปีแล้วล่ะเพราะจำได้เด็กๆผมจะมาปีนเล่นอันนี้ตลอดนะอันนี้ก็คือคุณตาคุณยายเมนอยู่ตรงนี้นะฮะข้างหลังตรงนู้นคือคุณแม่นะครับคุณแม่ผมกับน้าผู้หญิงนะครับฝั่งนี้คือน้าผู้ชายนะครับตอนเด็กๆคือมาปีนกันตลอดนะแต่รู้สึกว่ามันสูงมากนะแต่จริงๆมันแค่3 ชั้นเองนะ ศาลาเมนนะทุกปีเราก็จะมีมาทำบุญครบรอบคุณตาคุณยายเราก็จะมาทำกันที่นี่ตลอดนะครับรวมถึงทำบุญครบรอบคุณแม่ด้วยนะครับหลานกรนะแล้วก็หลานลิต้าเอาเหรนกวินมากราบคุณทวดนะครับก็ขอให้คุณทวดนะครับคุ้มครองดูแลกวินนะให้กวินเติบโตมาเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งสิ้นนะคุณยายทวดนะโอเคอันนี้คุณตาทวดนะครับเอาอันนี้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 คุณย่าครับผมกวินมาสวัสดีคุณย่าแล้วนะคุณย่ารับพวงมาลัยกวินนะครับกวินกราบคุณย่ายังไงกราบก่อนก็ฮักคุณย่านะฮักคุณย่าฮักคุณย่าหน่อยคะบิ๊กฮักคุณย่าก่อนปีนี้จะครบ10 ปีแล้วนะครับทำพิธีเสร็จตอนที่เสียเสร็จแล้วก็มาฝังไว้ที่นี่นะฮะข้างๆนี้ก็คือเตรียมไว้สำหรับตอนคุณพ่อนะก็ทุกคนก็จะเป็นคู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันหมดอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นวิชั่นที่คุณตาวางไว้นะว่าอยากให้ลูกหลานทุกคนอยู่ด้วยกันหมดมามีไม่ต้องเป็นห่วงป้านะครับกวินดูแลคุณปู่อย่างดีเต็มที่เลยครับโอ้โหเก่งมากครับเก่งมากเก่งมากอันนี้เดี๋ยวปู่กระพัดเห็นไหมออกมาได้เห็นไหมครับมากเลยนับถือครับเก่งมากเลยเก่งมากโอ้โห thank you เก่งมากฮะเต้นไงต้องมีบอกอะไรที่ลูกเต้นไงผมกวินเหลนของคุณทวดนะครับผมมากราบคุณทวดหลับให้สบายนะครับคุณย่ากับคุณทวดไปทำสภานะคะก็เป็นคุณยายของคุณกรณรงค์เดชนะคะท่านอายุได้82 ปีเนาะถึงแก่กรรมด้วยความสงบในวันอังคารที่22 กุมภาพันธ์เรากำลังจะไปตรงสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับคุณตามาสร้างเนี่ยที่ห่างไกลความเจริญมากเป็นหนองน้ำเป็นอะไรเงี้ยไม่มีถนนเนี่ยคุณตาก็มาทำเองปัจจุบันเนี่ยถนนตรงนี้เลยชื่อว่าถนนพรประภานิมิตรตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามคันทรีคลับแล้วนะครับก็เป็นสนามกอล์ฟที่คุณตาสร้างไว้นะถามว่าทำไมตอนนั้นถึงมาทำสนามกอล์ฟก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ได้เล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นคุณตาทำธุรกิจกับญี่ปุ่นมากมายและญี่ปุ่นก็ชอบตีกอล์ฟแล้วคุณตาก็เลยได้หัดตีกอล์ฟคุณตาก็มองว่าเป็นการต่อยอดในการทำ business ต่อ business นะก็เลยมาสร้างสนามกอล์ฟที่นี่ก็เป็นสยามคันทรีคลับก็เป็นสนามที่ทุกคนรู้จักดีเพราะว่าที่นี่เป็นที่ในการแข่งกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ชื่อดังที่ชื่อว่า Honda LPGA Tour นะฮะก็คือทุกครั้งก็จะมาแข่งกันที่นี่ใครที่แวะมาพัทยาก็แวะมาที่มิวเซียมแล้วก็แวะมาตีกอล์ฟที่ได้อาหารที่นี่ก็อร่อยนะอาหารที่นี่มีอาหารญี่ปุ่นของนิปปองเตด้วยนะครับขอบ
คุณนะคะที่ติดตาม Walk Little Gon Channel นะคะก็หวังว่า Walk นี้นะคะคนก็จะได้ความรู้แล้วก็รู้เรื่องราวของครอบครัวคุณกรณ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Walk ต่อๆไปของเราด้วยค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย